ผมเป็นจะมาสาธิตการพัดอย่างถูกวิธีนะครับเมื่อกี้ผมได้เรียนจากโปรบีนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโปรบีท่านนะครับได้สอนวิธีการพัดแล้วก็การวางท่าอย่างถูกต้องนะครับมาดูกันเริ่มต้นนะฮะลูกมีความห่างประมาณนี้นะครับก็ให้ขานะครับขนานกับไหล่นะครับที่นี่บอกว่าขนานกับไหล่ก็ให้อยู่ประมาณ1/4เพราะว่าไม้พัดนะครับจะได้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เส้นนะครับตูดต้องโกงนะฮะแล้วก็มือขนานกับลำตัวนะครับไม้จับตามสะดวกนะครับให้เส้นตรงกลางของไม้พัดนะครับขนานแล้วก็ขนานกับลูกนะครับตูดยากนิดนึงนะฮะหรือมาขั้นหนึ่งตูดโอเคนะครับ3 2 1สุดยอดไปเลยโอเคขอบคุณมากครับเย้โอเคอันนี้ต่างหากซอสนะใครไกลกว่าขั้นตอนคุณโดนละขั้นตอนตอนนี้ต้องทำวิชานะใช่มันจะเอาใส่ลูกนี้นะทำวิชารอแล้วรอแล้วโอ้ยเดี๋ยวลูกไปแล้วที่อ๋อไปได้แล้วความรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งทั้งโลกไปแล้วมันดูดีขึ้นเยอะเลยโอ้เป็นคนจะตีลูกแล้วถ้าเกิดเราถนัดซ้ายเราต้องทำแบบนี้ก็ไม่ได้ได้ตามสะดวกเลยอ๋อได้เหรอถ้าคุณทำได้ไงนะ อุ้ยมันยากเย้รู้สึกเก่งขึ้นเลยไปแกไปแกหลายรอบหน่อยได้ดิอ๋อแล้วนี่เราต้องเริ่ม